สวัสดีครับวันนี้เรามีแหนมเอ็นไก่ของ Daily Cheese นะครับผมนี่เป็นขนาด300 กรัมนะครับจะมี200 กรัม300 กรัม500 กรัมครับนี่ฮะมาดูกันว่า300 กรัมได้เยอะขนาดไหนครับนี่เป็นน้ำจิ้มที่เขาแถมมานะครับแพ็กเกจมาอย่างดีเลยครับโอ้โหได้เยอะมากมาเรามาชิมกันครับนี่ครับโคตรอร่อย